กุกริบน่ากลัวอยู่ท้องฟ้าดูมัน move สิครับเห็นมัน move ไหมเห็นเมฆขาวๆมัน move ไหมมันไวมากเลยค่ะยืนตรงนี้โอ้ my gosh เอาค่ะดูนะคะดูเฟรมนะไล่ไปนะดูนะมันจะไปจนพี่พิมพ์ไม่ได้เลื่อนกล้องเลยนะดูนะขึ้นไปอยู่มุมซ้ายแล้วค่ะตอนนี้ไวมากเลยพายุน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆค่ะตอนนี้เลยเฟรมไปแล้วเห็นไหมเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งดูนะความเร็วของมันวิกกี้ฮัชต้องไปเตรียมเอกสารพาสปอร์ตเผื่อมีพายุทอร์นาโดค่ะเก็บเพชรเก็บพลอยเก็บของสำคัญของแพงๆก่อนโอเคนะคะคุณรักษาลูกด้วยนะคะเคค่ะไม่เล่นแล้วค่ะตะกี้ยังรอเล่นอยู่เลยนะแบบว่านี่น่ากลัวค่ะขอตัวรวบตึงพาสปอร์ตเลยก่อนพาสปอร์ตนะคะสิ่งสำคัญของดิฉันแล้วก็ขอตัวไปเก็บสมบัติก่อนนะคะวันนี้เขาจะมาทำความสะอาดคาเป็ดเห็นไหมเก็บรองเท้าลกเต็มไปหมดเลยค่ะโอเคนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายตื่นเต้นน่ากลัวข้างนอกโอเคนะคะบูรักษาพี่พิมพ์แล้วกันนะ